ฟรีไฟกันนะครับ ผมจะกดเริ่มเกมแล้วนะครับ สวยค่ะทุกคนถ้าผมขอเปิดคือไททันเขากดเริ่มเกมแล้วอัดแล้วนะเองไม่ต้องไปเล่นกับมันเพราะครับเสียงอาจจะดังหน่อยนะครับทุกคนครับเออไททันเองแป๊บนะเองจะลงไหนอ่ะเองเขาลงเขตดีมาสกิไม่หวังลงพิงแล้วกันโอ้ยเอ้าเอ้าเอ้าเฮ้ยเอ้าทุกคนครับผมเผลอแย่งนะครับพอดีเพื่อนผมจะได้อ๋อน่าจะไปเล่นกับเพื่อนแล้วแหละตอนนี้เขากำลังอัดอยู่ตอนนี้ครับทุกคนผมได้ปืนมาแล้วนะครับผมจะทำการปิดไมค์ทุกคนครับอันนี้ผมเล่นโหมดทั่วไปนะครับเพราะว่าเพราะว่าเพื่อนผมเขาเล่นโหมดเพราะว่าเพื่อนผมเขาเล่นโหมดไม่ได้ครับเอาไว้ตอนนี้นี่เพื่อนเขาเนี่ยโคตรล้มแล้วหนึ่งล้มหนึ่งเดี๋ยวไปรับโอ้โหอยู่ไกลเลยเฮ้ยคนปี้อะไรตอนนี้เขาอัดอยู่ตอนเนี้ยทุกคนครับวันนี้ผมจะไปรับเพื่อนนะครับผมไปหาเพื่อนดีกว่าตั้งนานตอนนี้เขากำลังไปหาเองต้านเข้ามาแล้วฮัลโหลต้านเข้ามาแล้วต้านมาแล้วขึ้นรถมาตอนนี้เพื่อนผมก็ขึ้นรถมาแล้วนะครับตอนนี้ผมจะไปยิงคนยังไงคุณล้มหนึ่งเพื่อนไปไหนเฮ้ยเพื่อนไปไหนมานี่ดิไปไหนขึ้นรถมาเหมือนผมเห็นอยู่นะครับว่ามันอ้าวเพื่อนผมลงดีว่ะเพื่อนขึ้นมาดิไม่ขึ้นล่ะขึ้นดิขึ้นดิเพื่อนขึ้นดิไม่ขึ้นอ่ะขึ้นดิเพื่อนขึ้นดิโอเคตู่ล้มแล้วหนึ่ง
ทุกคนครับผมก็จะตอนนี้ครับ ทุกคนเพื่อนผมปิดไมค์แล้วแต่แต่เพื่อนผมยังไม่เว้นนะครับ วันนี้ผมจะมาแบกเพื่อนนะครับ ผมจะเล่นแค่1 ตา ไปพี่ดีกว่าอุ้ยกระสุนโคตรเยอะเลย ตอนนี้ผมมาพี่แล้วครับ ถ้าเพื่อนผมเลเวล8เมื่อไหร่ผมจะพาเพื่อนไปเล่นแรงค์นะครับไม่ได้แล้วเขาหยุดไม่ได้อะรู้อ้าวเดี๋ยวทุกคนเอ้าทุกคนเน็ตผม99บวกเพราะว่าที่บ้านผมฝนตกนะครับเลยเน็ตผมเลยช้านิดนึงเหรอขึ้นมาเองไปหาปืนเลยเองไปหาปืนเลยเฮ้ยเจอคนละทุกคนครับผมยิงเฮ้ยเพื่อนมาหยิบปืนตรงนี้ดิเนี่ยมันมีปืนนะเว้ยมาหยิบปืนตรงนี้ดิมาหยิบปืนตรงนี้ดิเนี่ยตรงเนี้ยมีปืนนี่ตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ยนั่นแหละไปรถกันเพื่อนขึ้นมาไม่มีคนเพื่อนขึ้นมาอย่ายิงอืมตอนเออจะไปไหนกันดีวะอืมไปโรงงานแล้วกัน300300 เมตรผมจะไปโรงงานมีคนไหมเฮ้ยไม่ไปดีกว่าโรงงานไม่มีคนยังไม่ปิดรอรอจนกว่าว่าจะชนะเมื่อวานนะโอ้โหเสียทุกคนผมเสียบักหมดเลยรถผมไปทิ่มอืมอ๋อเองเองเขาตอนเนี้ยเขาใช้โทรศัพท์อัดคลิปเออ4 โมง4 โมง 26แม่อยู่ไหนคนอยู่ไหนตอนนี้ตอนตอนนี้เหลือเอ้ายังเลยแม่ยังขึ้นมาดีจะลงทำไมอย่ายิงทุกคนครับตอนนี้ผมเจอคนแล้วนะครับทุกคนผมตายละสำหรับคลิป
นี้ก็จบแล้วนะครับ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย